3 บท บทที่ 1 ต้นขนุนใหญ่หน้าวัดณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งตั้งอยู่เชิงเขาน้อยใหญ่ที่ติดต่อกันเป็นเทือกยาวสุดลูกหูลูกตาหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านเก่าแก่มีมานานชนเผ่าก็เป็นคนพื้นถิ่นเป็นส่วนมากมีส่วนน้อยที่อพยพมาจากที่อื่นแล้วมาปักหลักลงฐานอยู่ในหมู่บ้านนี้เพราะความอุดมสมบูรณ์ของพื้นดินผืนป่าที่สำคัญหมู่บ้านนี้มีบึงน้ำใหญ่ประจำหมู่บ้านอยู่ถึง3 บึงทำให้น้ำท่าอุดมสมบูรณ์จะปลูกพืชผักพืชสวนพืชไร่หรือทำนาปลูกข้าวก็เจริญงอกงามได้ดังใจมีผลผลิตที่ดีขายได้ราคาครับในหมู่บ้านจะมีวัดที่เป็นวัดป่ามีเขตพื้นที่กว้างขวางเป็น100 ไร่มีพระสงฆ์องค์เจ้าอยู่ตลอดไม่เคยห่างหายจากไปเลยแม้แต่พรรษาเดียวเพราะผู้คนส่วนใหญ่ชอบทำบุญตามแบบอย่างบรรพบุรุษที่พาทำพาสร้างมาบริเวณวัดป่าแห่งนี้จะดูร่มรื่นร่มเย็นสัตว์เล็กสัตว์น้อยนกหนูมีกันอยู่ในเขตวัดนี้ชุกชุมต้นไม้น้อยใหญ่ไม่ว่าจะเป็นต้นมะม่วงขนุนต้นตาลต้นมะตูมและผลไม้ที่นกหนูสามารถกินเป็นอาหารได้อยู่อย่างเหลือเฟือรวมทั้งต้นโพต้นไทรด้วยเมื่อออกลูกสีแดงสีม่วงเข้มก็จะเป็นแหล่งชุมนุมของนกหนูกระรอกแม้แต่เก้งและกวางหมูป่าก็ออกมาหากินที่บริเวณวัดนี้เป็นประจำและหน้าวัดของวัดป่าแห่งนี้จะมีต้นขนุนใหญ่อยู่ต้นหนึ่งขนุนต้นนี้ออกลูกออกผลเยอะมากเวลาสุกจะส่งกลิ่นหอมหวนตลบอบอวนไปทั่วขนุนต้นนี้มีอยู่คู่กับบ้านกับวัดมานานมากมีเรื่องเล่าว่าสมัยนานมาแล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อรุ้งเป็นคนในหมู่บ้านนี้รักกับคนต่างถิ่นชื่อเสกอยู่กินกันได้เดือนกว่าหนุ่มเสกก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยหลายคนก็บอกว่าหนุ่มเสกหนีไปมีคนใหม่แล้วบางคนก็บอกว่าเคยเห็นเขาอยู่อีกหมู่บ้านไม่ไกลจากที่นี่แต่ทุกคนก็ไม่รู้ว่าเรื่องจริงมันเป็นอย่างไรไม่นานท้องของสาวรุ้งก็โตขึ้นเป็นท้อง 4-5 เดือนด้วยความเสียใจและอับอายสาวรุ้งก็ไปผูกคอตายในต้นขนุนใหญ่ต้นนี้ชาวบ้านเล่าว่าไม่รู้ว่ารุ้งปีนขึ้นไปบนต้นขนุนต้นนี้ได้อย่างไรต้นขนุนต้นนี้ทั้งใหญ่และสูงมากอีกอย่างสาวรุ้งก็ท้องโตอย่างนั้นแต่ปีนขึ้นไปเกือบถึงยอดแล้วใช้เชือกผูกคอตัวเองกระโดดลงมาห้อยตรงเตงอยู่กิ่งขนุนเกือบยอดของขนุนต้นนี้ชาวบ้านไปพบเข้าก็ช่วยกันลงมาด้วยความยากลำบากเพราะอยู่สูงมากผู้เป็นพ่อแม่เสียใจร้องไห้ปานใจจะขาดเพราะรุ้งเป็นลูกสาวคนโตหน้าตาก็สะสวยขยันการงานก็หาตัวจับยากน้องชาย2 คนก็ยังไม่โตตั้งแต่นั้นมาเวลามีคนเดินผ่านขนุนต้นนี้ก็จะได้ยินเสียงเหมือนลูกขนุนหล่นลงมาเสียงดังตุบตุบตุบแต่พอมองดูปรากฏว่าเป็นลูกกลมๆสีดำพอมองดีๆลูกกลมๆนี้ก็จะแหงนหน้าขึ้นมาเป็นหน้าของเด็กทารกตัวน้อยๆหัวเราะชอบใจทุกคนที่เห็น
พากันวิ่งกันป่าราบมาหลายรายแล้วบางคนก็ได้ยินเสียงดิ้นคลุกคลักคลุกคลักบนต้นขนุนพอมองขึ้นไปก็เห็นผู้หญิงใส่ชุดคลุมท้องสีขาวผูกคอห้อยตรงเตงลงมาตาเหลือกถลนลิ้นจุกปากพอคนมองขึ้นไปเห็นก็จะหัวเราะชอบใจชาวบ้านพากันวิ่งกันป่าราบก็หลายครั้งจนชาวบ้านชวนพ่อแม่ของลุงไปทำบุญนิมนต์พระมาสวดกรวดน้ำให้เป็นการใหญ่เหตุการณ์เหล่านั้นจึงได้เงียบหายไปจนเวลาผ่านไปหลายปีทุกคนในหมู่บ้านก็ลืมเรื่องราวของสาวรุ้งไปแล้วปลายฝนต้นหนาวของเดือนกันยายนอากาศในหมู่บ้านเริ่มจะเย็นค่อนไปทางหนาวสาวน้อยนางหนึ่งกลับมาจากไปทำงานที่เมืองหลวงเธอชื่อเกตเป็นหญิงสาวที่สวยมากเมื่อกลับมาที่หมู่บ้านหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ก็ต่างหมายตามองตามลือตามขื่อกันให้ควักหัวกระไดบ้านแทบไม่แห้งแต่สาวเกตจะมีอาการซึมเหมือนคิดอะไรอยู่ในใจไม่ร่าเริงอย่างที่ควรจะเป็นใครไปจีบไปคุยก็คุยด้วยแต่คุยแบบไร้ชีวิตชีวาเหมือนจิตใจล่องลอยไปอยู่ที่อื่นไม่อยู่กับเนื้อกับตัวครับก่อนวันเดือนดับของเดือนตุลาคมเหตุการณ์ที่ทุกคนในหมู่บ้านไม่คิดไม่ฝันก็เกิดขึ้นเกตหายไปจากบ้านพ่อแม่และชาวบ้านช่วยกันออกตามหา2-3 วันแล้วก็ไม่เจอแม้วี่แววของเกตพอย่างเข้าวันที่4มี2 ผัวเมียเดินผ่านถนนใหญ่หน้าวัดได้กลิ่นเหม็นเน่าเหมือนมีอะไรตายอยู่ใกล้ๆแถวนั้นพวกเขา2 คนช่วยกันมองหาขณะที่กำลังหาอยู่ก็ได้ยินเสียงเหมือนอะไรหล่นลงมาจากต้นขนุนเสียงดังตุ๊บแล้วกลิ้งหลุนพอจ้องมองสิ่งที่หล่นลงมามันเป็นเด็กทารกตัวน้อยหล่นลงมากระแทกกับพื้นดินทั้งสองตกใจแหงนหน้าขึ้นไปมองบนต้นขนุนใหญ่ผู้เป็นเมียก็ร้องกรี๊ดออกมาเพราะบนต้นขนุนกิ่งที่สูงที่สุดมีผู้หญิงผูกคอตายห้อยโตงเตงอยู่ทั้งสองวิ่งเข้าหมู่บ้านบอกชาวบ้านละล่ำละลักด้วยความกลัวและตกใจพอชาวบ้านแห่พากันไปดูจึงได้รู้ว่าผู้หญิงที่ห้อยโตงเตงอยู่คือเกตนั่นเองและทารกที่หล่นตุ๊บลงมานั้นชาวบ้านหาซากไม่เจอเหมือนมันไม่เคยหล่นลงมาฉะนั้นกว่าชาวบ้านจะช่วยกันเอาศพของเกตลงมาได้ก็ใช้เวลาครึ่งค่อนวันเพราะสภาพศพตอนนี้เน่าเฟะขึ้นอืดแล้วแถมต้นขนุนต้นนี้ก็สูงใหญ่ต้องหาบันไดยาวๆมาพาดช่วยกันแบบทุลักทุเลจึงเอาศพลงมาได้และทุกคนก็มาทราบภายหลังว่าที่เกตผูกคอตายเพราะว่าเธอท้องได้ 3-4 เดือนแล้วตั้งแต่นั้นมาเวลาที่ชาวบ้านเดินผ่านต้นขนุนต้นนี้ก็จะได้ยินเสียงหล่นตุ๊บและมีเสียงเด็กร้องไห้และหัวเราะปนกันพอแงนหน้าขึ้นไปมองบนต้นขนุนใหญ่ก็จะเห็นผู้หญิงผูกคอตายห้อยโตงเตงวิ่งกันป่าราบหลายรอบแต่เหตุการณ์ไม่ได้จบแค่นั้นต่อมาอีก15 วันมีหญิงสาวในหมู่บ้านหายไปเธอชื่อนีชาวบ้านช่วยกันหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอพอวันที่4ก็พบว่านีผูกคอตายห้อยโตงเตงอยู่บนขนุนต้นนี้ขึ้นอืดซะแล้วครับ
เวลาผ่านไปได้ไม่ถึง3 วันหลังจากจัดการงานศพของนีไปมีกลุ่มชาวบ้านเดินผ่านขนุนต้นนี้เพื่อไปไร่ไปสวนก็ต้องวิ่งกันป่าราบอีกเพราะโดนผีที่ผูกคอตายอยู่ในต้นขนุนใหญ่ต้นนี้หลอกทั้งที่เป็นกลางวันแสกๆส่วนใหญ่คนที่เจอไม่ได้เจอตอนกลางคืนเลยเจอกันตอนกลางวันแสกๆนี่แหละจนชาวบ้านไม่กล้าผ่านมาทางต้นขนุนใหญ่หน้าวัดต้นนี้อีกเวลาผ่านไปได้อีก10 กว่าวันสาวนุ้ยก็หายไปจากบ้านอีกพ่อแม่และชาวบ้านเริ่มวิตกกังวลใจว่าจะไปจบที่ต้นขนุนใหญ่หน้าวัดอีกหรือเปล่าเมื่อคิดได้เช่นนั้นทุกคนก็พากันไปที่ต้นขนุนใหญ่ทันทีผลปรากฏว่าเมื่อแงนหน้าขึ้นไปมองที่ต้นขนุนใหญ่ต้นนี้กลับไร้ร่องรอยของคนที่หายพ่อแม่กับชาวบ้านถอนหายใจกันออกมาเกือบพร้อมกันเพราะอย่างน้อยก็ยังมีโอกาสหาสาวนุ้ยเจอในสภาพที่มีชีวิตอยู่อย่างแน่นอนแต่3 วันแล้วย่างเข้าวันที่4ก็ยังไม่เจอแม้แต่เงาของนุ้ยชาวบ้านคนหนึ่งพูดกับพ่อแม่ของนุ้ยว่าพวกเราลองไปหาที่ต้นขนุนใหญ่หน้าวัดกันอีกรอบไหมผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็ไม่มีทางเลือกลองดูก็ไม่เสียหายอะไรชาวบ้านหลายคนและพ่อแม่ของนุ้ยพากันไปที่ต้นขนุนใหญ่หน้าวัดต้นนั้นทันทีเมื่อเข้าไปใกล้ต้นขนุนใหญ่ทุกคนก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยมาเมื่อไปถึงทุกคนแหงนหน้าขึ้นไปมองที่ต้นขนุนใหญ่ต้นนั้นทุกคนก็ต้องร้องอุทานออกมาเกือบพร้อมกันว่าพระอรหันต์ช่วยด้วยเพราะภาพที่เห็นคือสาวนุ้ยผูกคอตัวเองกับกิ่งที่สูงที่สุดของต้นขนุนใหญ่ต้นนั้นห้อยโตงเตงลิ้นจุกปากตัวบวมฉึ่งเหมือนว่าตายมาแล้ว 3-4 วันกว่าจะช่วยกันเอาศพลงมาได้ก็ใช้เวลานานพอสมควรพ่อแม่และชาวบ้านก็สงสัยว่าวันแรกที่มาดูทำไมไม่มีใครเห็นเพราะจากสภาพศพของนุ้ยน่าจะผูกคอตายมาแล้ว 3-4 วันเพราะขึ้นอืดจนบวมฉึ่งขนาดนี้เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นติดต่อกัน 2-3 รอบชาวบ้านเลยลงความเห็นว่าเราจะต้องทำบุญใหญ่ตรงต้นขนุนใหญ่ต้นนี้และตัดมันทิ้งซะเลยชาวบ้านช่วยกันตัดต้นขนุนใหญ่ต้นนั้นลงมาเอาต้นอันใหญ่โตของมันไปทำเป็นเสากุฏิพระได้เสาใหญ่ๆสวยงามถึง12 ต้นบริเวณนั้นก็พากันถากถางต้นเล็กต้นน้อยของขนุนต้นนี้ชาวบ้านก็ตัดทิ้งให้หมดไม่ให้มีต้นขนุนขึ้นมาบริเวณนี้อีกนิมนต์พระมาสวดทำบุญทำสังฆทานกันทั้งหมู่บ้านอุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณทุกดวงที่อยู่ในต้นขนุนและบริเวณใกล้เคียงเมื่อทำบุญเสร็จก็ปัดกวาดทำความสะอาดรอบๆโคนต้นขนุนนั้นแล้วชาวบ้านก็พบว่าบริเวณใกล้ๆต้นขนุนนั้นมีแผ่นหินแผ่นหนึ่งกว้างประมาณ2 เมตรหนาเป็นคืบชาวบ้านช่วยกันขุดและงัดขึ้นมาทุกคนถึงกับตะลึงเพราะเมื่องัดแผ่นหินนั้นขึ้นมาแล้วสิ่งที่แผ่นหินนั้นปิดอยู่เป็นเหมือนห้องโถงและมีโครงกระดูกของคน4 คนสันนิษฐานว่าเป็นโครงกระดูกของผู้หญิงเพราะดูจากกระดูกไม่ใหญ่มากและไม่ได้เล็กเหมือนเด็กท
ทุกคนช่วยกันขุดสำรวจดูรอบๆอีกก็พบแท่นหินล้อมรอบโถงเล็กๆที่มีโครงกระดูกอยู่รอบ4 ทิศเหมือนเป็นแท่นบูชาคนแก่คนเก่าที่อพยพมาจากอีสานใต้บอกว่าน่าจะเป็นการฝัง4 ศพนี้เพื่อให้เฝ้าเมืองหรือของสำคัญโดยการเอาคนเป็นๆมาฝังแต่ถ้าจะให้แรงและเข้มขลังคนที่ถูกฝังต้องมีชื่อที่เป็นมงคลและท้องแก่ใกล้คลอดแล้วประกอบกับพระเวทเสกเป่าตราตรึงเพื่อให้ไปไหนไม่ได้เฝ้าสิ่งที่พวกเขาต้องการอยู่ตลอดไปเมื่อชาวบ้านได้ฟังคนแก่คนนั้นเล่าก็ลงความเห็นว่าให้นิมนต์พระมาสวดถอดถอนและทำบุญให้โครงกระดูกที่เห็นอยู่อีกครั้งทำการทุบทำลายหินและห้องโถงเล็กที่กักขังโครงกระดูกเหล่านั้นจนไม่เหลือซากปรับหน้าดินให้เรียบเสมอเหมือนเดิมเมื่อทำบุญใหญ่อีกเป็นครั้งที่2ติดต่อกันเหตุการณ์แปลกๆเหตุการณ์ที่ไม่ดีก็ไม่เคยเกิดขึ้นที่หมู่บ้านนี้อีกเลยครับ